วกนี้นะคะมาทำใส่ในข้างในหินได้ค่ะเราจะหลังจากทำทานน้ำตกและตกแต่งริมบ่อด้วยหินเทียมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเลือกต้นไม้เพื่อช่วยเติมชีวิตให้กับน้ำตกกันแล้วค่ะและนี่ภายในโรงเรือนนะคะ ต้นไม้ทั้งหมดที่เลือกมาก็เป็นต้นไม้ที่เพาะไว้แล้วนะคะในสวนบ้านวงกลมอยู่แล้วค่ะแล้วการเลือกต้นไม้นี้ก็ต้องดูหลายอย่างนะคะก็ต้องเลือกไม้ที่ทนแดดแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปบางต้นที่เลือกก็เป็นชนิดที่ชอบน้ำค่ะจะให้มันเลื้อยลงไปในน้ำค่ะแล้วก็บางส่วนก็จะวางไว้ริมทานน้ำตกได้เลยนะคะตอนนี้ก็มาดูนะคะว่าจากต้นไม้ที่มีอยู่ในสวนบ้านวงกลมเนี่ยเราจะเลือกต้นไหนมาใช้บ้างต้นเศรษฐีเรือนนอกต้นพูด่างไม้ที่ชอบน้ำนะคะแต่ก็ไม่ชอบแดดแรงจัดก็ต้องเลือกวางที่แดดไม่แรงจัดค่ะต้นสแยกด่างเป็นไม้ที่ทนมากๆเลยค่ะต้นคาเมลอนไม้สีสวยชอบน้ำชอบแดดต้นฤาษีผสมไม้สีสวยชอบแดดมากๆด้วยค่ะต้นหูปลาช่อนเวลาอยู่ในร่มก็สีหนึ่งนะคะพอโดนแดดสีจะแดงจัดค่ะประเภทพวกเฟิร์นนี่ก็เหมาะมากๆเลยนะคะกับน้ำตกก็ตั้งใจว่าจะเลี้ยงไว้ในกระถางไม่ปลูกลงดินนะคะเพื่อสามารถขยับไปมาได้เปลี่ยนมุมได้ง่ายๆในอนาคตค่ะวางไว้ตรงหินที่เราใช้ประกอบน้ำตกค่ะจะเข้ากันมากๆแล้วก็เป็นตัวช่วยค้ำกระถางด้วยค่ะแต่ก็มีข้อเสียนะคะก็คือต้นไม้กระถางเนี่ยเราก็ต้องดูแลมากขึ้นทั้งเรื่องการให้ปุ๋ยให้น้ำแล้วก็ต้องเปลี่ยนกระถางเมื่อถึงเวลานะคะเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะทำให้น้ำตกดูมีชีวิตชีวาเพิ่มมากขึ้นจริงไหมคะ